ท่ามกลางทัศนียภาพอันเงียบสงบของเมืองฮิโรคาวะถนนสัญจรเล็กๆในชนบทกลับมีทางเดินเท้าแปลกประหลาดที่ตรงเข้าไปในป่าลึกทางเดินเท้านี้เหมือนจงใจสร้างเพื่อนำพาผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้าไปพบอะไรบางอย่างและเมื่อเราลองเดินเข้าไปเราจะเจอกับธรรมชาติที่โอบล้อมพร้อมกับบันไดหินที่ถูกสร้างขึ้นมานับร้อยปีและท่ามกลางป่าไผ่ท่อนใหญ่ที่กำลังบีบเข้าหาเรากลับมีสีแดงที่อยู่ท่ามกลางสีเขียวที่ดูน่าขนลุกเหมือนมันสะกดสายตาเราบังคับให้เราจ้องมองมันคือสีแดงที่มาจากเปลวเพลิงที่อยู่ด้านหลังของรูปปั้นอะไรบางอย่างเปรียบเสมือนต้อนรับผู้ที่เข้ามาหรืออาจจะกำลังเตือนผู้ที่กำลังล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้แต่ถ้าว่าสิ่งที่น่าประหลาดไม่ได้มีแค่รูปปั้นนี้เท่านั้นเดินต่อเข้าไปข้างในเราจะเจอกับถ้ำที่เหมือนมีใครบางคนตั้งใจขุดมันเอาไว้ความสมมาตรที่บิดเบี้ยวของถ้ำนี้บ่งบอกว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่อย่างใดและสิ่งที่อยู่ภายในถ้ำนั้นคือพระโพธิสัตว์13 องค์หัวขาดและนี่คือถ้ำปริศนาที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางภูเขาในเมืองฮิโรคาวะจังหวัดฟุกุโอกะถ้ำที่ไม่มีแสงธรรมชาติเล็ดลอดเข้าไปเหมือนกำลังรอคอยใครบางคนให้กลับมาเคารพบูชารูปปั้นหัวขาดเหล่านี้ทริปนี้เราเริ่มต้นจากฟุกุโอกะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ1 ชั่วโมงตอนแรกผมไม่เคยรู้จักสถานที่นี้มาก่อนเลยถ้าเราลองค้นหาสถานที่หลอนๆฟุกุโอกะดูการแสดงผลคงหนีไม่พ้นอุโมงค์อินุนากิซึ่งทุกคนก็อาจจะคิดว่ามาฟุกุโอกะแล้วทำไมไม่ไปอุโมงค์อินุนากิและจากคลิปก่อนนั้นก็มีเพื่อนๆบอกกันมาเยอะเลยว่าอยากให้เราไปหน้าอุโมงค์อินุนากิแต่ถ้าเกิดเราลองเซิร์ชดูดีๆครับอุโมงค์อินุนากิตอนนี้ปิดทางเข้าไปแล้วครับไม่ใช่แค่ทางเข้าอุโมงค์แต่ผมหมายถึงพื้นที่ก่อนที่จะถึงหน้าอุโมงค์ด้วยและหากเราลองดูใน Google Street View ถนนเส้นที่ขับเข้าอุโมงค์อินุนากิใหม่เราจะเจอกับทางแยกที่ขึ้นไปหาอุโมงค์อินุนากิเก่าซึ่งถ้าเราลองซูมดูครับเราจะเจอกับป้ายเตือนว่าห้ามเข้าเด็ดขาดและกล้องวงจรปิดบริเวณนี้กำลังทำงานแต่ถึงแม้หลายคนจะบอกว่ามันมีเส้นทางอื่นที่ลักลอบเข้าไปได้รวมถึงคนญี่ปุ่นในบอร์ดลึกลับก็แชร์จุดสปอตที่สามารถลัดล้อเข้าป่าไปจนไปถึงด้านหน้าของอุโมงค์ได้แต่ผมคิดว่ามันก็ยังผิดอยู่ดีครับเพราะมันถือเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลเข้าไปและจากแพลนแรกที่คิดว่ามาฟุกุโอกะจะตรงมาที่อุโมงค์อินุนากิก่อนเลยก็เลยต้องพับไปครับเดี๋ยวนี้จะไปศาลครับที่มีรูปปั้นหัวขาดแล้วมันไม่ใช่จุดทัวริสต์สปอตนะไม่ใช่แบบจุด power spot ที่มันคนต้องไปเที่ยวกันแล้วคือไปยากมากแล้วดูในรีวิว Google Map ใช่ป่ะเนี่ยเรากดดูใช่ไหมก็คือมีแต่คนบอกว่าขับรถเข้าไปยากมากคือบางคนก็บอกว่าให้เดินเท้าแล้วก็เดินไกลประมาณหนึ่งแต่ว่าไหนๆคือมาฟุกุโอกะแล้วคืออุโมงค์อินุนากิใช่ไหมมันขึ้นชื่อที่ฟุกุโอกะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปอุโมงค์อินุนากิไม่ได้คนญี่ปุ่นบางส่วนบอกว่าให้มาที่ศาลเจ้านี้เพราะว่ามันมีความสยองขวัญแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลองเซิร์ชชื่อศาลเจ้าเนี้ยเราจะเห็นว่าช่องญี่ปุ่นเขาไปล่าท้าผีกันตอนกลางคืนโคตรเยอะแล้วก็เลยอยากให้เห็นกับตาว่ามันน่ากลัวไงแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าเขาบอกว่าทางขับรถมันเข้ายากมากเราเลยคิดว่าจะไม่ขับรถเข้าไปแต่ว่าจะหาจอดรถอยู่ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าไปแทนนะทีนี้คือถ้าระหว่างทางเดินเข้าไปแล้วมันแบบเจอพวกต้นไผ่ล้มอยู่แล้วแบบเราไปไม่ได้ก็อาจจะไม่มีคลิปนี้เกิดขึ้นแต่เกิดว่าทุกคนเห็นคลิปนี้บนช่อง YouTube แสดงว่าเราเข้าไปได้นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปนะครับไปเจอกันตรงนู้นครับและอย่างที่บอกไปครับผมไม่เคยรู้จักสถานที่นี้มาก่อนเลยแต่ตอนทำแพลนได้ไปเจอเว็บไซต์ญี่ปุ่นเว็บหนึ่งครับที่เขาแชร์จุดชิลเลสปอร์ตกันหรือจุดเฮี้ยนๆซึ่งภายในเว็บไซต์นี้จะมีภูมิภาคต่างๆให้เราเลือกครับและถ้าเราลองเลื่อนลงมาดูภูมิภาคคิวชูทุกคนสังเกตไหมครับว่าทั้งภูมิภาคนี้จังหวัดฟุกุโอกะมีจุดเฮี้ยนกว่า191จุดเลยและแน่นอนว่าอันดับ1และอันดับ2นั้นหนีไม่พ้นบริเวณอุโมงค์อินุนากิแต่อันดับ3คือจุดพระพุทธรูป13องค์นี้ครับรวมถึงว่าถ้าเรากดไปดูข้อมูลดูเว็บไซต์นี้จะมีการแจ้งแบบเรียลไทม์ด้วยว่าหากเราไปตอนนี้เรามีโอกาสเจอผีกี่%และประเภทผีตนนั้นเป็นแบบไหนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้เขาอ้างอิงจากอะไรครับอาจจะเป็นคนที่เคยไปแล้วมาแชร์กันแต่ยังไงเราก็ต้องลองไปเผชิญดูครับโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงสถานที่แล้วแต่ยังไม่ถึงข้างในนะเราจอดรถไว้ตรงนี้มันเหมือนล้างๆมีรีวิวใน Google Map เขาบอกว่าให้จอดรถแถวบริเวณตู้กดน้ำใช่ไหมแล้วก็ต้องเดินเข้าไปซึ่งมันคือตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเดินเข้าไปในเห็นปะมันมีป่าข้างในแล้วเราก็เจอตู้กดน้ำตรงนู้นพอดีเว้ยตรงนู้นคนที่รีวิวเขาแนะนำบอกว่าให้จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินต่อ
ไม่งั้นคือเขาใช้คำว่ามันต้องแบบมีทักษะสกิลในการขับรถสูงมากนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าตรงนี้จะเป็นน้ำก็มีน้ำไหลผ่านเมื่อกี้ขับผ่านมาก็ทุกหน้าบ้านคนก็จะมีน้ำไหลผ่านตลอดบริเวณหน้าบ้านน่าจะแบบเป็นน้ำจากธรรมชาติอะไรเงี้ยโหแล้วป่ามันใหญ่มาก อันนี้คือน่าจะเป็นที่แรกที่แบบว่ามันไม่ใช่แบบจุดท่องเที่ยวเลยอะไม่ได้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวมามันเป็นที่ล่าท้าผีของคนญี่ปุ่นเลยมาฟุกุโอกะแล้วก็อยากจะมาลองดูที่อะไรแบบนี้ก็ชนบทญี่ปุ่นมันก็จะแบบเงียบๆหน่อยแต่มันจะมีความสวยเห็นไหมธรรมชาติป่าเขามีน้ำไหลผ่านอะไรเงี้ยแต่แบบเงียบมากเดี๋ยวเราดูแมพนิดนึงว่ามันต้องไปทางไหนต่อถ้าจากแมพคือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้อาจจะต้องเดินก็คือเดี๋ยวเราเดินล้อตรงนี้ไปเรื่อยแล้วน่าจะเจอทางเข้ามันคิดว่านะเดี๋ยวเราเดินตามทางนี้ไประหว่างทางผมไม่เจอผู้คนเลยครับละแวกนี้เหมือนมีร่องรอยของคนปลูกผักสวนครัวอยู่บ้างแต่ตามปกติทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยเจอผู้คนอยู่แล้วครับหนุ่มๆสาวๆพอโตขึ้นก็เริ่มเรียนหาที่ทำงานในเมืองใหญ่ๆทำให้ชนบทญี่ปุ่นที่ห่างไกลจากตัวเมืองแทบจะเหมือนเมืองร้างเลยครับก็จะเหลือแต่คุณตาคุณยายที่ปลูกผักทำสวนใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติเหล่านี้ครับแล้วก็เดินถึงจุดที่เขาบอกว่าขับรถต่อไปไม่ได้แล้วเราเห็นแล้วว่ามันแคบขนาดไหนไปทุกคนดูคือตรงนี้ไม่มีทางแยกเนาะมันจะมีทางตรงนี้ใช่ไหมที่เราคิดว่ามันน่าจะเข้าไปทางนี้แล้วมันก็จะเริ่มแคบลงเรื่อยๆตรงนู้นอันนี้ก็ไปต่อได้แต่มันคิดว่าถ้าดูจากแมปอะซ้ายกับขวาเนี่ยเราคิดว่าไปทางขวามากกว่าเนี่ยจุดแดงมันอยู่ข้างหน้าพอเราหันหน้าไปทางด้านนี้เนาะเราคิดว่าตรงนี้ไม่น่าใช่แต่ตรงนี้คือมันดูน่ากลัวกว่านะ มันมีต้นไม้แบบโค้งๆเห็นไหมโค้งๆลงมารับอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปในโซนชื้นๆแต่คิดว่าน่าจะทางนี้งั้นเดี๋ยวเราเดินตรงไปทางด้านขวานะเดินเข้าไปเรื่อยน่าจะลึกประมาณนึงนะเดี๋ยวเดินไปแล้วก็เก็บภาพไปเรื่อยเราเดินเข้ามาจากเมื่อกี้ไม่ไกลมากนะไม่กี่สิบเมตรแต่เรารู้แล้วว่าทำไมมันขับรถมาไม่ได้เว้ยคือมันจะมีความแบบคือทางมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆดูจากทางเห็นไหมทางมันจะเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วก็ตามทางเนี่ยมันจะเริ่มมีพวกต้นไผ่ต้นอะไรเงี้ยที่มันล้มขวางทางอยู่เนี่ยเห็นไหมเข้าใจแล้ว ดีที่อ่านรีวิวในสถานที่มาก่อนว่าประมาณ3คนได้มั้งที่บอกว่าแบบไม่แนะนำให้ขับรถเข้ามาดูดิเราว่าจะจากตรงนี้ไปเข้าตรงนี้ไปมันจะเริ่มแบบปลีกวิเวกมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มห่างไกลผู้คนมันจะเริ่มเข้าสู่โซนป่ามันมีความเย็นๆแล้วก็ตอนนี้จะได้ยินเสียงแบบเสียงไผ่แบบกระทบกันจะดังตักตักตักตลอดเหมือนมีคนเอาไผ่มาเคาะกันจริงๆมันน่าจะเสียงลมแหละเราคิดว่ามันน่าจะเสียงลมแล้วก็เสียงสีของใบไม้อะไรเงี้ยอีกอย่างนึงคือที่รู้สึกได้คือมันเป็นช่วงกลางวันแต่พอยิ่งเดินเข้าไปมันจะยิ่งมืดขึ้นเลยไปตรงนั้นในกล้องดูเหมือนสว่างนะแต่มันจะเริ่มมืดเพราะว่าไผ่มันโค้งลงมาเนาะแล้วมันก็แบบบังแสงเลยแล้ววันนี้พระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยออกจริงๆพอเดินมาถึงตรงนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันครับถึงขนาดสร้างถนนเพื่อตัดเข้าไปในป่าเพื่อที่จะให้ผู้คนขึ้นไปสักการะอะไรสักอย่างการลงทุนและการวางแผนที่ดีแบบนี้ผมว่าสมัยก่อนสถานที่แห่งนี้น่าจะต้องมีความสำคัญมากๆแน่เลยครับอีกหนึ่งอย่างที่ขับรถเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเราเจอหลุมมันมีหลุมเห็นไหมตรงนี้ก็คือพื้นที่ก็จะเหลือแค่นี้ในการไปข้างหน้านะก็อาจจะตกหลุมได้แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีอันนี้ปลายเนี่ยไอ้พวกกิ่งไม้ที่มันตกลงมานะเหมือนเราจะเจอป้ายหรือว่าสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปเรื่อยๆมีเหมือนกำแพงที่ตั้งใจเอาหินมาวางใช่ไหมใช่มันเป็นแพทเทิร์นการวางของคนเนี่ยแบบตามแนวเห็นไหมเนี่ยเป็นแนวบล็อกเลยเห็นเป็นสันชัดเจนแล้วก็ไปอย่างนี้แล้วก็มีร่องน้ำคิดว่าแต่ก่อนน่าจะมีการแบบว่าเอานี่มาเนี่ยนะโหดูหน่อไม้เลยแท่งหน่อไม้ที่ไม่ได้เก็บน่าจะมีการแบบสักการะบูชากันแต่พอผู้คนแบบว่าไม่ได้อยู่ในเมืองนี้เนาะย้ายเข้าเมืองไปทำงานกันก็เหมือนก็ปล่อยไปหลังจากที่อ่านมาในรีวิวก็เหมือนมีชาวบ้านจะมาทำความสะอาดหรือว่าอะไรอยู่บ้างแหละเพราะมันก็ไม่ดูรกอันนี้คือจุดแรกที่เราเจอ
และก้าวแรกเมื่อเราเหยียบย่างเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เราจะพบกับเปลวไฟสีแดงชวนดึงดูดสายตาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังของรูปปั้นปริศนาและรูปปั้นนี้คือรูปปั้นฟุโดเมียวโอหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระอัจฉรนาถวิทยาราชที่มีสีหน้าที่โกรธอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราเงยหน้ามองท่านประวัติศาสตร์ของฟุโดเมียวโอมีความซับซ้อนและมีจุดเริ่มต้นที่ยาวไกลไปจนถึงยุคพระเวทในอินเดียโบราณโดยคำว่าอัจฉรนาถแปลว่าผู้ไม่หวั่นไหวและท่านไม่ได้มีสถานะเป็นพระโพธิสัตว์โดยตรงแต่มีลักษณะเป็นเทวทูตซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระพุทธเจ้าฟุโดเมียวโอได้กลายเป็นสัญลักษณ์และการปกป้องรัฐและจักรพรรดิโดยมีความเชื่อที่ว่าพลังของพระองค์สามารถสยบกบฏและป้องกันการลุกลามจากต่างชาติได้ดังจะเห็นได้จากกรณีการลุกลามของมองโกในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13ที่มีการทำพิธีสวดอ้อนวอนต่อฟุโดเมียวโอเพื่อขอให้เกิดลมศักดิ์สิทธิ์หรือคามิกาเซ่มาทำลายกองเรือฆ่าศึกและใบหน้าที่โกรธของท่านที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้าที่เงียบสงบเพราะท่านทำหน้าที่สั่งสอนและสยบสรรพสัตว์ที่มีจิตใจหยาบกระด้างหรือถูกครอบงำด้วยกิเลสจนไม่สามารถเข้าถึงคำสอนแบบสุภาพอ่อนโยนได้และลักษณะเด่นของท่านได้แก่ดวงตาที่ตาขวาจะเบิกกว้างขึ้นมองฟ้าและตาซ้ายกดต่ำลงมองดินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสอดส่องดูแลทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์รวมถึงเขี้ยวชี้ลงขึ้นสลับกันเขี้ยวหนึ่งชี้ขึ้นฟ้าส่วนอีกด้านชี้ลงดินซึ่งสื่อถึงพลังในการทำลายอุปสรรคทั้งในระดับสูงและต่ำมวยผมของท่านจะถูกถักเป็นเปีย7 ปล้องและพาดลงมาที่ไหล่ซ้ายแสดงถึงสภาวะของการเป็นผู้รับใช้ของพระพุทธเจ้ามือขวาถือดาบที่ใช้ตัดกิเลสอวิชชาและความยึดมั่นถือมั่นส่วนมือซ้ายถือเชือกมีไว้เพื่อพัฒนาการเหล่ามาลายหรือดึงรั้งสรรพสัตว์ที่กำลังหลงทางให้กลับมาสู่เส้นทางแห่งธรรมและเปลวเพลิงที่อยู่ด้านหลังนั้นคือเปลวเพลิงที่ลุกโชนตลอดเวลาซึ่งเป็นไฟแห่งปัญญาคอยเผาผลาญตัณหาและมลทินให้มอดดับไปสุดท้ายปลายเท้าของท่านจะยืนอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่หยาบกร้านสื่อถึงความมั่นคงและไม่หวั่นไหวสั่นคลอนไม่ว่าพายุแห่งอารมณ์หรือเหตุการณ์ของโลกจะรุนแรงเพียงใดท่านจะยังคงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมแต่ก็มีตำนานเรื่องเล่าที่น่าขนลุกหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดมาจากเมืองทาคาโอกะจังหวัดโคจิเล่าถึงรูปปั้นเคารพฟุโดเมียวโอที่แกะสลักโดยช่างยอดฝีมืออย่างอุนเควันหนึ่งขุนนางผู้ทรงอิทธิพลได้มาพักที่วัดแห่งหนึ่งและเกิดความเลื่อมใสในรูปปั้นนี้มากเลยสั่งให้ทหารยึดรูปปั้นกลับไปไว้ที่บ้านของตนแม้เจ้าว่าจะคัดค้านก็ตามและในคืนนั้นเองขุนนางผู้นี้ก็ได้เกิดฝันขึ้นว่าเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงและเกิดดินถล่มฆ่าชีวิตชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงขุนนางผู้นั้นกลับหัวเราะเยาะและคิดว่าตนเองปลอดภัยจากรูปปั้นนี้ที่เอามาแต่ปรากฏว่าในความฝันคืนนั้นขณะที่บ้านของชาวบ้านพังพินาศด้วยน้ำจากฝนและพายุแต่บ้านของขุนนางผู้นี้กลับมอดไหม้ด้วยเปลวไฟและไม่นานหลังจากความฝันในคืนนั้นบ้านของเขาก็เกิดเพลิงไหม้จนวอดวายจริงๆทำให้ขุนนางผู้นี้ต้องรีบนำรูปปั้นนี้กลับไปคืนที่วัดและทำพิธีขอขมาเพื่อยุติเหตุการณ์เลวร้ายนี้และการที่รูปปั้นของฟุโดเมียวโอถูกนำมาตั้งไว้บริเวณนี้ก็อาจจะมีเหตุผลที่ถูกซ่อนเอาไว้เพื่อให้ผู้คนที่เหยียบเข้ามาที่นี่ตั้งแต่ก้าวแรกได้เห็นสีหน้าของท่านได้เห็นท่าทางที่น่าเกรงขามของท่านเหมือนท่านกำลังเตือนอะไรบางอย่างถึงสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญหน้าต่อจากนี้ไม่รู้ว่ายังพอมีนี่เหลือให้อ่านไหมไอ้พวกแบบตามศาลเจ้ามันจะมีป้ายเทคใช่ไหมหรือไม่ก็อ่านไม่ออกแล้วนี่ก็เหมือนเป็นหลุมลงไปนะไม่รู้ว่าหลุมอะไรมันเป็นพื้นที่แบบหลุมลงไปแล้วก็จะมีป้ายเรื่องการเตือนว่าห้ามทิ้งขยะเนี่ยเพราะมันมีป้ายเตือนตั้งใจวางเนี่ยเห็นไหมกำแพงหินตั้งใจวางให้เป็นแนวแล้วก็ให้คนเดินขึ้นตรงเนี้ยเราต้องเดินเข้าต่อตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอคิดว่าใช่นะเหมือนเห็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนู้นแต่เดี๋ยวค่อยๆเดินเข้ามาดูก็มีบันไดให้ขึ้นไปก็จะมีเหมือนคนเอาอันนี้ไปวางแก้วน้ำคิดว่าเราขึ้นได้ไหมไม่ขึ้นดีกว่ากลัวพังขึ้นไปก็น่าจะไม่มีอะไรก็เดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมที่จะบอกว่าตรงนั้นเดินขึ้นมาใช่ปะตรงนี้ไม่มีทางแยกที่จะไปต่อแต่มันมีร่องรอยของไผ่เหมือนแบบโดนตัดแล้วจะมาทำอะไรสักอย่างนะเว้ยเนี่ยมีสังกะสีมั้ยนี่น่าจะพยายามสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เหมือนแบบสร้างไม่เสร็จอ่ะนี่ก็มีการตีเอาอิฐปูนมาวางเป็นแนวกั้นแล้วก็มีแท่งหินตรงนี้เหมือนมีทางไปเล็กๆแต่ไม่รู้ไปไหนตันโอเคทางไปจุดหนึ่งคือตรงนี้โอเคครับเรากำลังจะเดินต่อไปข้างในก็ตรงนี้ก็เป็นที่แบบว่ามันนี่มากเลยไม่ใช่ทางปูนแหละเป็นทางดินที่อันนี้มาก็ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเดินไม่ดีก็จะตกเหวตรงนี้ถ้าทางมันใหญ่อยู่เราต้องเดินไปตามทางนะหน่อไม้ขึ้นป่าปลายตรงนี้มีท่อนไม้ข้าม
ห็นดอกไม้แล้วนึกถึงอันนี้แหละการลงโทษของคนสมัยก่อนที่ให้ดอกไม้มันแทงขึ้นมาแต่ว่าตอนเนี้ยอันนี้อาจจะจุดพีคที่สุดเป็นถ้ำมันก็จะมีเพิงที่เหมือนเขาเคยทำไว้แล้วมันถล่มลงมามีร่องรอยของการเอาอะไรมาไหว้อยู่บูชาแต่ว่าข้างในอ่ะคือแบบข้างในจะมีเหมือนพระพุทธรูปเยอะมากอยู่ข้างในแต่ว่าน่ากลัวมากเลยและแล้วเราก็มาถึงด้านหน้าถ้ำที่มีรูปปั้นพระโพธิสัตว์13 องค์หัวขาดตั้งอยู่ข้างในจริงๆถ้าเราดูจากภายนอกถ้ำตัวรูปปั้นไม่ได้หัวขาดทุกตัวครับแต่มีหลายรูปปั้นที่หัวขาดเลยกลายเป็นชื่อเรียกของถ้ำนี้ไปและถ้าจะถามว่าถ้ำนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดจากตามธรรมชาติหรือมีคนมาขุดถ้ำนี้เราอาจจะต้องย้อนกลับไปที่ตำนานของเมืองนี้ครับย้อนกลับไปในยุคราชวงศ์เหนือและใต้พื้นที่ในเขตชิกุโกะและเมืองฮิโรกาวะแห่งนี้เคยเป็นพยานของหนึ่งในสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคคิวชูนั่นคือยุทธการที่แม่น้ำชิกุโกะกองกำลังฝ่ายใต้ภายใต้การนำของตระกูลคิกุจิได้เข้าปะทะกับฝ่ายเหนืออย่างดุเดือดจนมีผู้เสียชีวิตนับพันล่างทับถมอยู่บนแผ่นดินนี้และหลังจากการสู้รบสิ้นสุดลงพื้นที่บริเวณนี้ก็เต็มไปด้วยร่างของผู้เสียชีวิตความสยดสยองและความหวาดกลัวต่อวิญญาณพยาบาทหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าอนเลียวทำให้ชาวบ้านและพระสงฆ์ในพื้นที่ตัดสินใจรวมกันประกอบพิธีฝังร่างและอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารเหล่านั้นหลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันสร้าง13สถูปบริเวณเชิงเขาขึ้นมาโดยจำนวนเลข13นั้นสอดคล้องกับคติ13พุทธะที่ระบุถึงขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านของวิญญาณก่อให้เกิดความเชื่อเรื่องจูซันบุสึหรือคติการนับถือพุทธปฏิมา13พระองค์ที่เป็นระบบความเชื่อเพื่อนำทางดวงวิญญาณผ่านขั้นตอนต่างๆในปรโลกโดยเชื่อกันว่าบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วดวงวิญญาณจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจความดีความชั่วทุกๆ7 วันจนครบ49 วันเช่นรูปปั้นลำดับที่1ฟุโดเมียวโอหรืออาราจนาถอยู่ในวาระการอุทิศในวันที่7จะเป็นรูปปั้นตัดพันธกิเลสและคุ้มครองดวงวิญญาณในช่วงเริ่มต้นพระสักยมุนีพุทธเจ้าในวันที่14สั่งสอนทำเพื่อให้ดวงวิญญาณตื่นรู้พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ในวันที่21มอบสติปัญญาในการพิจารณาบาปบุญจนถึงรูปปั้นที่13พระอากาศคันโพธิสัตว์เป็นปัญญาอันกว้างใหญ่เท่าท้องฟ้านำสู่พุทธภาวะถาวรจากนั้นแนวคิดเรื่องจูจันบุสึ13 องค์เลยแพร่กระจายออกไปทั่วประเทศและเป็นกลไกการเยียวยาจิตใจของชุมชนผ่านความเชื่อทางศาสนาที่สืบทอดกันมานับ100 ปีและนอกเหนือจากประวัติศาสตร์การศึกสงครามแล้วเลข13ในเมืองฮิโรคาวะยังผูกพันกับตำนานพื้นบ้านอย่างเช่นตำนานเด็ก13 คนและนกกระจอกซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์อันน่าสลดใจเมื่อเด็กนักเรียนในวัด13 คนทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงลูกนกกระจอกเพียงตัวเดียวจนถึงขั้นชักดาบออกมาทำร้ายกันเองจนสุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งหมดเจ้าวาดวัดโทฟุกุจิผู้ซึ่งมีเมตตาจึงได้ทำพิธีฝังศพเด็กเหล่านั้นไว้ในสถูปทั้ง13 แห่งและความเชื่อเรื่องนี้ยังถูกส่งต่อมาในรูปแบบของคำเตือนว่าหากมีนกกระจอกมาบินร้องในบริเวณนี้บ่อยๆอาจเกิดลางร้ายแก่เด็กในหมู่บ้านได้และการที่ชาวบ้านในอดีตเลือกที่จะขุดถ้ำลึกลงไปในภูเขาบริเวณนี้เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป13 องค์ไม่ได้เพื่อความคงทนต่อสภาพอากาศเท่านั้นแต่ในเชิงสัญลักษณ์แล้วถ้ำคือภาพแทนของขันธ์ธาตุซึ่งเป็นสถานที่กำเนิดของสติปัญญาและพุทธภาวะแต่ดูเหมือนความศักดิ์สิทธิ์ที่เราเล่าผ่านประวัติศาสตร์มาอาจจะไม่ได้ถูกส่งต่อมายังคนรุ่นใหม่เท่าไหร่นักเมื่อเดือนมกราคมในปี 2023 มีกลุ่มวัยรุ่นชายนักเรียนม.ปลายวัย 17 ปีได้มาที่ถ้ำแห่งนี้และได้ทำการเตะรูปปั้นพระโพธิสัตว์ภายในถ้ำจนทำให้ตัวรูปปั้นเกิดความเสียหายหลายองค์โดยขณะที่เด็กคนนี้กระทำก็ได้ให้เพื่อนของเขาถ่ายคลิปเพื่อนำไปลงโซเชียลด้วยจนกระทั่งข่าวกลายเป็นไวรัลเชิงลบในสังคมถึงการไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนคนรุ่นใหม่เห็นมันเป็นเพียงสถานที่รกร้างไว้สำหรับทำคอนเทนต์ล่าท้าผีไปสุดท้ายทำให้พ่อของเด็กคนนั้นหลังจากที่ได้เห็นคลิปนั้นเลยยื่นเข้าแจ้งความลูกตัวเองกับตำรวจและพาลูกตัวเองเข้ามอบตัวทันทีโดยเหตุผลของเด็กคนนั้นบอกว่าทำไปเพราะต้องการเรียกร้องความสนใจเพียงเท่านั้นซึ่งข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านในชุมชนละแวกนี้สะเทือนใจเป็นอย่างมากตอนแรกผมกะจะเข้าไปครับแต่ปรากฏว่าพอส่องเข้าไปเช็คข้างในครับผมเห็นกำแพงหินและผนังถ้ำที่มันถล่มลงมาเลยกลัวว่าถ้าเข้าไปอาจจะได้รับอันตรายครับเพราะตัวถ้ำที่อยู่มานานร้อยปีเราไม่รู้ว่ามันจะถล่มมาตอนไหนแต่ถ้าเราดูจากฟุตเทจจากช่องล่าท้าผีใน YouTube มันมีความน่าขนลุกกว่าภาพที่เราเห็นจากด้านนอกครับคือตัวถ้ำค่อนข้างลึกมากและมันมีช่องแคบๆให้เราแทรกตัวเข้าไปต่อได้อีกจากข้อมูลของช่องนี้มีการรายงานว่าสามารถเดินลึกเข้าไปได้อีก 5-6 เมตรเลยทีเดียวและภายในเต็มไปด้วยซากหนูและซากแมงมุมเป็นที่
ที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโลกและระหว่างทางที่เราแทรกตัวเข้าไปก็ยังคงมีรูปปั้นได้เห็นอยู่นอกจากด้านนอกครับบางรูปปั้นก็หัวขาดบางรูปปั้นก็ถูกตัดหัวออกไปแล้วนำหัวของรูปปั้นอื่นมาเสียบแทนและยังมีบางผนังถ้ำที่เป็นหินก้อนใหญ่ยังมีการสลักพระพุทธรูปเข้าไปตรงๆด้วยครับและถ้าเราเปิดดูจากทุกช่องที่เป็นช่องแนวล่าท้าผีแล้วมาที่นี่ทุกช่องจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนที่อยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้ห้ามหัวเราะเด็ดขาดเพราะมันจะเกิดเรื่องไม่ดีตามมาผมก็ไม่รู้ว่าผมเผลอหัวเราะตอนไหนครับเลยทำให้เกิดเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างที่ผมกำลังถ่ายภาพอยู่บริเวณหน้าถ้ำนั้นมีต้นไผ่ต้นใหญ่ล้มลงมาใส่ด้านหลังผมแต่ผมได้ยินเสียงมาก่อนหน้านี้ว่ามันจะล้มลงมาครับเลยหลบไปในจุดที่ปลอดภัยทันแต่จังหวะนั้นผมตกใจครับก็เลยเก็บภาพไม่ทันก็เมื่อกี้นี้คือถ่ายอยู่ต้นไผ่ล้มลงมาแล้วมันแหลมมันคือนู้นมันคืออันนี้แหลมๆเลยต่อหน้าต่อตาเรากำลังถ่ายอยู่หน้าถ้ำแล้วก็เลยรีบวิ่งมาเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันมีอะไรล้มลงมาต่อคิดว่าลมนะมันมีพวกท่อนไผ่พวกนี้ใช่ไหมแบบล้มลงมากองระเนระนาดอะไรเงี้ยคิดว่าลมนะเพราะมันมีเสียงลมตีกับไผ่ตลอดเนาะแล้วต้นไผ่ที่มันแบบอยู่มานานเปราะบางอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบล้มลงมาได้แต่อีกมุมมองนึงคือหรือเขาไล่เราหรือเปล่าไม่รู้กันแต่เราก็ไม่ได้ไปรบกวนนะเพราะว่าเมื่อกี้คือเข้าไปถ้ำใช่ไหมก็ไม่ได้เข้าไปสุดนะเข้าไปแค่ข้างล่างๆเพราะจริงๆตาเรามองไม่เห็นว่าในถ้ำมันมีอะไรแต่ว่าเราใช้กล้องเปิด ISO ดันสุดเพื่อมองดูข้างในถ้ำว่าในถ้ำมันมีอะไรคือมันจะเห็นแบบจางๆเป็น noise ก็เห็นว่าในถ้ำในผนังถ้ำหินอ่ะมันถล่มลงมาปิดปากถ้ำไม่รู้ว่าเดินต่อไปได้หรือเปล่าแต่ว่าดูค่อนข้างที่จะอันตรายก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรแบบอยู่ในหรือเปล่ามันเป็นที่เหมาะมากในการที่สัตว์จะอยู่เพราะผนังถ้ำมันปิดใช่ไหมแล้วก็มันแบบจำสีได้เลยอ่ะคือถ้ำสร้างขึ้นมาเพื่อให้อะไรสักอย่างนึงอยู่อาศัยเราก็เลยรีบออกมาเนาะก็สรุปคือ enjoy ดีครับปลอดภัยไม่ได้มีอะไรก็ถามว่ามาได้ไหมก็มาได้ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่ว่าต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาเพราะถ้าขับเข้ามาคือเหมือนที่เราบอกมันขับมาไม่ได้นะหลุมเหลิมโอเคครับเดี๋ยวเราเก็บภาพตรงนี้สักอีกนิดหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปกันตรงนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับผมล่ำลาด้วยตรงนี้ไม่ได้มาลบหลู่หรืออะไรนะครับมาเก็บภาพครับขอบคุณทุกคนบริเวณนี้มากๆลาก่อนครับแต่จริงๆเราแอบเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปครับเพราะจุดไฮไลท์ของสถานที่นี้น่าจะเป็นจุดที่อยู่ภายในถ้ำลึกเข้าไปแต่ผนังถ้ำที่ถล่มลงมาอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้เราเข้าไปอีกทั้งถ้าเกิดเหตุอะไรไม่มีใครสามารถช่วยเราได้เลยครับขนาดแค่เราเดินผ่านบ้านผู้คนมายังไม่เจอใครเลยยิ่งเดินเข้าป่าลึกเข้ามาเรื่อยๆยิ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าเราเกิดเหตุแล้วจะมีใครมาช่วยแล้วก่อนที่เราจะกลับครับมันมีอะไรแปลกๆตอนผมกำลังเก็บภาพอยู่คือขณะถ่ายภาพอยู่มันมีเสียงนี้ดังขึ้นมาครับมันแอบแปลกๆหลอนๆแบบบอกไม่ถูกครับในขณะที่เราอยู่ท่ามกลางป่าไผ่ที่โอบล้อมเราอยู่นี้กลับมีเสียงเพลงน่ารักแววดังมาตามสายลมมันดูขัดแย้งกันอย่างบอกไม่ถูกครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงที่ถูกปล่อยออกมาตามปกติของชุมชนชนบทในญี่ปุ่นอยู่แล้วครับซึ่งเสียงนี้มีชื่อเรียกว่าโบโซกิโยเซมุเซนเป็นวิทยุการสื่อสารการบริหารการจัดการป้องกันภัยพิบัติประจำท้องถิ่นของญี่ปุ่นครับซึ่งแบ่งจุดประสงค์เป็น3ข้อหลักๆ1คือเพื่อทดสอบลำโพงภัยพิบัติเนื่องจากญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวสึนามิและใต้ฝุ่นบ่อยครั้งลำโพงเตือนภัยเหล่านี้เลยต้องพร้อมทำงานตลอดเวลาบางทีอาจจะเปิดเพื่อเช็คว่าลำโพงตัวไหนดังไม่ดังหรือมีปัญหาไหมจะได้แก้ไขได้ทันทีครับและ2คือเป็นสัญญาณเตือนให้เด็กๆกลับบ้านหรือคนญี่ปุ่นเรียกว่าโกจิโนะไชม์เป็นเสียงกระดิ่งที่ดังทุกๆ5โมงเย็นคอยบอกเด็กๆว่าใกล้ค่ำแล้วให้รีบกลับบ้านก่อนมืดและข้อ3คือเป็นการบอกเวลาของคนในชุมชนครับสำหรับชาวบ้านผู้สูงอายุที่ทำไร่ทำนาทำการเกษตรกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่กลางทุ่งนาบางทีอาจจะไม่รู้เวลาเสียงเพลงเหล่านี้ก็จะคอยช่วยเตือนว่าตอนนี้เที่ยงตรงแล้วถึงเวลาทานข้าวแล้วและส่วนใหญ่จะเป็นเสียงที่มีความแหลมสูงๆผสมกันอยู่ครับเพราะเสียงที่แหลมนั้นจะช่วยให้ผู้คนที่อยู่ห่างออกไปได้ยินชัดเจนมากขึ้นแต่ก่อนที่เราจะกลับครับเราเจอคุณตาคุณยายคู่หนึ่งทักเรียกเราด้วยครับไทยแลนด์ลองแปลมา日本語に時々日本語に合わせられてはいあなたはどこの国ですかタイここタイを2回行きました2回2回行きました2回台湾でなタイ2回行きましたこんにちはしても挨拶せんかこんにちはで挨拶をしたのですさっきこんにちはって言ったけどซึ่งคุณตาบอกว่าทักทายเราไปไม่เห็นเราทักทายกลับเลยเอาจริงผมไม่รู้ว่าตอนนั้นตาแกคุยกับผมครับผมคิดว่าตาแกคุยกับป้าอยู่เพิ่งจะมาได้ยินตอนตาแกเดินมาพูดใกล้ๆครับ
หลังจากคุยกันอยู่นานกว่าจะคุยกันรู้เรื่องผ่านแอปแปลภาษาคุณตาคุณยายบอกว่าแปลกมากที่เห็นนักท่องเที่ยวเดินมาแถวนี้เขาก็เลยถามเราว่าแถวนี้มันมีอะไรน่าเที่ยวเราก็เลยบอกไปว่าเรามาศาลเจ้าหัวขาดที่ตั้งอยู่ข้างในป่าลึกซึ่งคุณตาคุณยายก็ทำหน้าตกใจครับเหมือนกับเขาถามว่าเราไปเจอสถานที่นี้ได้ยังไงเราก็เลยบอกไปว่าเราลองค้นดูตามเว็บไซต์ในญี่ปุ่นครับซึ่งคุณตาคุณยายก็น่ารักมากครับถึงแม้จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขาก็ดูต้อนรับนักท่องเที่ยวดีครับก็เจอชาวบ้านในสไนส์ดีนะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติทำไร่ทำสวนไปเขาก็คอยคลีนพวกลำน้ำอะไรอย่างนี้ตลอดนะลุงป้าใช้ชีวิตแต่ว่าลูกหลานก็ไปเมืองใหญ่ไปทำงานและความรู้สึกสุดท้ายหลังจากที่เราได้มาที่นี่แล้วเรายังคงคิดว่าธรรมชาติที่ห่างไกลตัวเมืองมันยังคงสวยงามอยู่ครับไม่แพ้อุโมงค์ฟุกิอาเกะก่อนหน้าที่เราไปเลยในสถานที่ที่มีแต่การบอกเล่าเรื่องที่น่ากลัวผู้คนอาจจะมุ่งตรงมาหาความแปลกประหลาดกับสิ่งที่อยู่ภายในถ้ำหรือระหว่างทางที่เราเข้ามาเราอาจจะรู้สึกเหมือนมีเงาของต้นไม้ที่ดูเหมือนคนหลายคนกำลังยืนโยกตัวต้อนรับเราอยู่หรือเสียงไผ่ที่กระทบกันที่ให้ความรู้สึกเหมือนคนยืนล้อมเราแล้วกระทบฟันกรามอย่างน่าขนลุกแต่ธรรมชาติที่โอบล้อมเมืองนี้ไว้มันยังคงมีความสงบและสุนทรีในแบบของมันเป็นความสุนทรีที่คนในเมืองไม่มีวันได้รู้สึกเป็นความสุนทรีที่สถานที่เที่ยวบางที่ก็ให้ไม่ได้ถ้าทุกคนอยากลองมาเที่ยวแบบปลีกวิเวกแบบนี้ลองเช็คความปลอดภัยแล้วก็มากันได้นะครับอาจจะเจอกับความสวยงามของญี่ปุ่นแบบลึกลับที่ทุกคนไม่เคยเจอแต่ก็อย่ารบกวนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับเขาอาจจะไม่ชินกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นักและสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งภาพและบรรยากาศธรรมชาติที่ผมไปเก็บมาให้ทุกคนได้ลองดื่มด่ำดูครับเผื่อทุกคนที่ทำงานอยู่ในเมืองเจอผู้คนที่มากมายและรถที่ติดอยู่ในทุกวันผมอยากให้ลองฟังเสียงธรรมชาติเหล่านี้ถ้ามีหูฟังก็ลองหยิบขึ้นมาใส่ดูครับอาจจะเป็นการใช้ธรรมชาติบำบัดผ่านเสียงบรรยากาศเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอให้วันนี้ของทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ